ทุกท่านนะครับเข้าสู่ Manufacturing Expo นะครับเป็นมหกรรมอุตสาหกรรมการผลิตและอุตสาหกรรมสนับสนุนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับวันนี้นะครับเขาจัดภายใต้แนวความคิดที่ว่า Level Up All Manufacturing in One Event นะครับยกระดับทุกสายการผลิตในมหกรรมเดียวครับในงานนี้นะครับเขาแบ่งไปด้วย7โซนย่อยนะครับแล้ววันนี้ผมกะว่าจะเดินวันเดียวให้ครบทั้ง7โซนเลยนะครับโอเคไปนะครับพี่หมีเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับน่าสนใจกันทีเดียวไปพี่พาผมไปหน่อยโอ้ฉีดปูนเหรอวะโอ้สนใจปีนบ้านไหมครับใช่ปูนอันนี้ฉีดปูนเหรอครับอันนี้เป็นเครื่อง 3D Printing ของซีเมนต์แล้วยูเซอร์ต้องคอยใส่เข้าไปในฮอปเปอร์นี่เหรอครับหรือไงครับมันจะมีตัวปั๊มปูนครับจริงๆแล้วแต่เราไม่ได้เอามาต่อสายจริงเนาะมันจะมีปั๊มแล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีช่องให้ใส่สารอยู่ตรงนั้นนะครับสารมันจะลงไปแล้วตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่กวนสารแล้วก็ควบคุมอัตราการไหลของสารนะครับแล้วก็มันพร้อมกับการที่ว่ามันจะสื่อสารกับตัวแกนที่มันเคลื่อนที่ x y z เนี่ยครับให้มันมีความสมูทสมมุติว่าเครื่องจักรมันเดิน x y ก็คือเดินไปครับให้มันฟีดสารให้ทันกับการเดินไม่งั้นเส้นมันจะขาดแบบนี้ก็คือไม่มีรีแท็กใช่ไหมฮะไปข้างหน้าอย่างเดียวปกติเวลาเราฉีดพลาสติกอ่ะเราสามารถดึงกลับได้ไม่ได้แล้วไอ้เครื่องนี้มันเอาไปใช้ประโยชน์ในงานแบบไหนบ้างครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง1x1 เมตรจะพิมพ์ได้พวกสินค้าชนิดเล็กๆมันจะเป็นกระถางต้นไม้ปะการังเทียมเก้าอี้นะครับแต่ว่าพิมพ์บ้านใช่ครับจากในวิดีโอนี้เราไม่เอาไซส์พิมพ์บ้านมาเนาะพิมพ์บ้านแล้วก็จะมีพิมพ์เป็นพวกบ้านเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยจะมีคาเฟ่อเมซอนที่ทาง ACG ครับเขาไปทำมาเรามีเครื่องพิมพ์ปูนแล้วนะครับคิดว่าบ้านพิมพ์สามมิติแรกของเมืองไทยอยู่ไม่ไกลครับเพราะบ้านพี่เขาเองครับQ1 ฮะโอเคขอบคุณครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โซน Automotive Manufacturing นะครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่บริษัท ACE Ultimate นะฮะเดี๋ยวรบกวนพี่แนะนำตัวเองกับเครื่องจักรที่เป็นพระเอกในวันนี้หน่อยครับนัทกูหาทองครับเป็นผู้จัดการบริษัท ACE Ultimate ครับจะมีเครื่อง Plastic Injection Mold Cleaning Machine นะครับเครื่องตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ล้างตัวโมลของ Plastic Injection นะครับโดยปกตินะครับตัวโมลของ Plastic Injection หลังจากที่เราฉีดตัวพลาสติกไปแล้วก็จะมีโทโมแก๊สแบบนี้นะครับตัวแก๊สที่เราเกิดจากความร้อนของพลาสติกที่เป็นเม็ดพลาสติกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคราบดำๆคราบดำๆตัวนี้ขัดก็ไม่ออกก่อนหน้าที่จะเป็นระบบตัวนี้ลูกค้าก็จะใช้วิธีการยิงทรายนะครับในการเปิดผิวซึ่งการยิงทรายเนี่ยทำให้ไดมิเตอร์ของตัวพาร์ทเปลี่ยนก็คือเอาโมไปยิงทรายเลยใช่ตัวนี้ก็คือสามารถล้างให้โทโมแก๊สเนี่ยออกได้เปิดผิวเป็นผิวเก่าได้เลยนะครับในเวลาประมาณ 5-10 นาทีซึ่งตัวน้ำยาที่เราล้างเนี่ยก็จะเป็นอัลคาไลน์ไม่มีส่งผลกระทบกับตัวชิ้นงานตัวระบบในการล้างนะครับก็จะเป็นระบบอุลตราโซนิกอิเล็กโทรไลท์ครับมันก็จะทำให้ไดมิเตอร์ของโมเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยเหรอครับหรือว่านี่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยอย่างนี้แปลว่าเราสามารถที่จะยืดอายุของโมได้นานขึ้นเป็น10 เท่าไหมฮะครับผมใช่แล้วครับโอ้คุ้มมาก5 นาทีเท่านั้นอ่ะจะเปลี่ยนจากโมที่สกปรกมีคราบแก๊สพลาสติกแบบนี้จนใสเห็นเนื้อเหล็กเดิมแบบนี้เลยทาง ACE เนี่ยมาออกกับ RX Trade เด็กกี่ปีแล้วครับคิดว่าเกิน10 ปีนะครับที่เรามาร่วมกับลิทันเด็กไม่ว่าจะเป็นงาน Automotive Manufacturing แล้วก็งาน Metallic ด้วยเกินกว่า10 ปีแล้วคุ้มค่าไหมครับจะมาออกอีกไหมครับเราบุ๊กต่อเนื่องทุกปีนะครับของปีหน้าเนี่ยเราก็ได้คุยรายละเอียดเรียบร้อยแล้วมีการลงทุกปีแน่นอนมางานนี้ได้ลูกค้าแน่นอนใช่ครับโอ้คือมันเป็นล้อในล้อฮะนี่คือล้อที่หมุนได้ทุกเส้นทางนะครับ motor no อ๋อโอเค This one is for motors แล้วมันเคลื่อนที่ทางซ้ายขวายังไงอันนี้นี่นี่ใส่มอเตอร์เข้าไปตรงนี้แล้วก็จะหมุนคือพอเวลาถ้ามอเตอร์4 อันมันสามารถบังคับซ้ายขวาได้ละเข้าใจปะอันเดียวไม่ได้คือเป็นล้อที่ไปได้ทุกทางเป็นล้อที่ไปได้ทุกเส้นทางตอนนี้นะครับเราอยู่ในโซน Surface and Coating นะครับที่บูธบริษัท Fisher ครับผมดอกคูณบุญเดชนะครับเป็นผู้บริหารของบริษัท Helmut Fisher Thailand นะครับพี่เอาตัวอะไรมาโชว์ที่เป็นพระเอกครับวันนี้ตัวนี้พระเอกของเราก็คือตัว Liquid Analyzer คือเครื่องวัดวิเคราะห์น้ำยาในลายแบบอัตโนมัติเพราะณปัจจุบันนี้ลูกค้าเนี่ยเขาวัดแบบออฟไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยในการคอนโทรลก็จะยากทำให้คอสในการทำงานมันขึ้นลงเพราะว่าเราต้องการควบคุมคอสอธิบายให้ฟังคนดูเดี๋ยวคนดูอาจจะตามพี่เขาไม่ทันปกติแล้วเนี่ยเวลาเราชุบเคลือบโลหะหนักก็จะมีหลายๆพาร์ทที่เราต้องชุบของแพงๆเช่นทองคำซึ่งการที่เราจะชุบสารทองถ้าเกิดมันชุบน้อยไปเราอาจจะไม่ได้คุณภาพที่ถูกต้องแล้วมันอาจจะเกิดการขึ้นสนิมหรือถ้าเกิดมันหนาไปเราก็จะเสียต้นทุนที่ราคาแพงทุกวันนี้การการชุบเคลือบผิวโลหะหนักเนี่ยมันทำได้ยากเพราะน้ำยามันแปรผันต้องวัดตัวกว่าจะได้ฉีดหลายวันมันเลยไม่แม่นแต่ว่าที่เขามีเครื่องนี้มันทำให้คุณสามารถวัดไปพ่นไปพร้อมกันทั้งหมดชิ้นงานของคุณเลยแม่นยำมากขึ้นถูกต้องครับ
ขอถามหน่อยว่าบริษัทฟิชเชอร์เนี่ยครับมาออกกับทาง RS Tradex เนี่ยกี่ปีแล้วครับพี่ 2014 2014 น่าจะ 10 ปีแล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเราหรือว่าเพื่อนเราในอุตสาหกรรมเข้ามาเดินงานนี้กัน ลูกค้านี่ได้จากงานนี้เยอะเลย ใช่ครับ แล้วก็ทางบริษัทนี้ก็ยังเป็นกรรมการของสมาคมชุบโลหะไทยซึ่งเราก็ร่วมกับ RX Tradex พัฒนา Surface Coating Exhibition มาตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว ปีหน้ามาไหมครับ ก็ต้องมาครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ในงานนี้นะครับมีส่วนแสดงพิเศษอีก 7 โซนที่น่าสนใจมากๆนะครับในปีนี้ที่รวมพวกการประกวดการแข่งขันหรือโชว์ของเจ๋งๆกันอีกเพียบ เช่น Sustaination Showcase ครับเป็นเวทีที่เปิดกว้างสำหรับทุกอุตสาหกรรมนะครับเสนอนวัตกรรมสินค้าและเทคโนโลยีที่สนับสนุนการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืน ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โซน Future Mobility นะครับเป็นโซนที่เขาจะจัดเรื่องของยานยนต์ หรืออะไรต่างๆ ที่เป็นการขับเคลื่อนแต่เป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตนะฮะอย่างวันนี้เรามาอยู่กันกับรถสไลด์ปกติแล้วนะเวลาที่รถสันดาปตายกลางถนนน่ะคุณโทรเรียกมอไซค์เอาน้ำมันมาเติมคุณอาจจะไปต่อได้ แต่ถ้าเป็นรถ EV ชีวิตคุณจะไม่ง่ายได้อย่างนั้น ถ้าคุณดันปล่อยให้แบตหมด คุณต้องเรียกรถสไลด์แล้วก็ยกรถสไลด์ไปไหนสักที่หนึ่งคือคุณโดนค่ารถสไลด์แน่นอนแพงๆ อ้าวแล้วชาร์จไม่ได้เหรอมันเติมน้ำมันไม่ได้เหรอ ได้แต่ว่ามันยังไม่มีใครทำรถ power bank จนกระทั่งพี่เขาคิดออกเนี่ยมันก็เลยเป็นรถคันนี้ที่เป็นข้างล่างเนี่ยเป็น power bank รถคุณตายที่ไหนเนี่ยเขาจะเอาคันนี้ไปเสียบรถ EV แล้วถ้าเกิดชาร์จแล้วขึ้นก็บอกให้ลูกค้าเนี่ยขับไปเสียบซูเปอร์ฟาสต์ชาร์จต่อที่ปั๊มต่อไปนะแต่ถ้ามันไม่ขึ้นก็ขึ้นนี่เลยนะฮะตอนนี้ครับเราอยู่ที่โซนเนปคอนนะครับกับบริษัทเครสครับผมสวัสดีครับพี่ครับผมดร.มงคลนะครับจาก Trace Nano Solution ประเทศไทยนะครับ วันนี้มาโชว์เครื่องอะไรครับพี่เครื่องน็อตสันไซเบอร์ออปติกนะครับเป็น AOI เครื่องเดียวของโลกที่มีฟังก์ชันในการวัดชิ้นงานที่เราเรียกว่า CMM ด้วยภายในตัว แปลว่าอะไรครับ CMM Coordinate Measurement Machine ก็คือวัด x y z วัดระยะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังปกติแล้วอะเวลาที่เราผลิตชิ้นงานเช่นแผงวงจรแล้วเราจะวัดชิ้นงานว่ามันแม่นไหมขนาดของมันถูกต้องไหมเราวัดได้แค่ความกว้างกับความยาว x y แค่นั้นเองแต่ว่าถ้าชิปมันหนาขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันสูงเท่าไหร่มันหนาเท่าไหร่ทางบริษัทเครสเขาเลยนำเข้าเครื่องรุ่นนี้ขึ้นมาเป็นเครื่องรุ่นแรกของโลกที่สามารถวัดความสูงหรือว่าแกน Z ได้ด้วยเราสามารถมองได้เลยว่าไอตัวคอมโพเนนต์เนี่ยแต่ละตัวมันสูงห่างกันเท่าไหร่ มันก็คล้ายๆกับ 3D สแกนป่ะแต่แค่ละเอียดมาก อันนี้คือเวอร์เกินทีสแกนอีกครับ บริษัทเคสนี่มาออกกับทาง RX Tradex กี่ปีแล้วครับผม น่าจะปีนี้น่าจะเป็นปีที่ 5 แล้วค่ะ งานนี้ให้ experience ที่ดีกับเรานะคะ เราได้เจอทั้งซัพพลายเออร์ใหม่ๆนะคะ แล้วกลุ่มลูกค้าที่เราไม่เคยเจอเป็นการเปิดโอกาสให้กับทางบริษัทเราด้วย ปีหน้ามาไหมครับ มาค่ะ มาแน่นอนครับ เจอกัน โอเคครับ ขอบคุณครับเซฟทีเลียนเขาเดินพาเรามาชมหนึ่งใน Business Partner ของเขาเครื่องพิมพ์เรซินชนิด SLA ขนาดใหญ่ ๆ นี่อะไรเนี่ย อ๋อใช่เรซินจริงๆ แล้วเขาสเปรย์เอา อ๋อสเปรย์ให้มันเป็นโลหะ ใช่เฮ้ยกระต่ายทุเรียน อันนี้มันเป็นสีอย่างนี้ได้ไงอะครับ เป็นไปไอบัตครับ อ๋อฝีมือคน ละเอียดมาก มี หมีทุเรียน แต่อันนี้เป็นทุเรียนเหลืองคือยังไม่สุกหรือสุกเกินวะ เฮ้ยกำมะหยี่เหรอเดี๋ยวก่อนพี่กำมะหยี่มันพ่นลงไปในพลาสติกได้ด้วยเหรอ Post Processing เอาไปเคลือบแล้วมันไม่มีจุดต่อเลยอ่ะพ่นกำมะหยี่ออกมาเลย เพราะว่าถ้าเกิดกำมะหยี่เนี่ยมันจะเห็นเป็นรอย ก็ต้องมีรอยต่อดินี่ไม่มีรอยต่อเลย อนาคตทำโต๊ะสนุกสบายเลยพ่นยังไง เครื่องพิมพ์ 3D แบบแว็กครับปกติแล้วเวลาเราทำจิวเวลรี่ทำแหวนอะไรอย่างเงี้ยวิธีการก็คือเขาจะเอาเทียนก้อนหนึ่งเนี่ยแล้วเขาก็มาใช้มือกับมีดเนี่ยแกะจนเป็นทรงแหวนที่ชอบแล้วเอาแหวนนั้นน่ะไปหล่อเป็นเหล็กอะไรก็แล้วแต่เช่นทองเงินพอเวลาเอาทองหรือเงินอะไรพวกนั้นน่ะใส่เข้าไปในแว็กใช่ปะแว็กเนี่ยก็จะระเหยหายไปในอากาศเสร็จปุ๊บทองคำหรือเงินต่างๆนั้นน่ะก็จะเข้าไปแทนที่ไอ้แว็กนั้นน่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แหวนเหล็กขึ้นมาแต่ถ้าใช้มือแกะแว็กเนี่ยคุณแกะจะได้วันละกี่วงกันเชียวนะแต่เครื่องนี้เป็นเครื่องพิมพ์แว็กก็คือปริ้นออกมาเลยคุณสามารถปริ้นจิวเวลรี่ออกมาเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็พอมาเป็นแว็กคุณก็สามารถเอาไปหลอมเป็นผลิตภัณฑ์ของคุณเอามาฝั่งนี้เอามาฝั่งนี้เอามาฝั่งนี้ซ้ายไปขวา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 อ๋อคือมันดีเทคกับเรียลไทม์ ใช่คือไอ้ตัวเนี้ยก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยคอยขยับไปฝั่งนู้นไอ้ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าไอ้นั้นคอยขยับมาฝั่งนี้เครื่องจักรที่ทำงานไปเรื่อยๆมันเรียกว่าอะไรนะมนุษย์ไงจักรนิรันดร์เหรอเขาเรียกอะไร
เครื่องนี้คือเครื่องชั่งตวงเม็ดพลาสติกอย่างแม่นยำอันนี้อธิบายเข้าใจง่าย ทำไมต้องชั่งตวงอ่ะ ทำไมต้องชั่งตวงอย่างเช่นลูกค้าของเจ้านี้นะครับคนที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาต้องชั่งตวงพลาสติกที่เป็นเม็ดพลาสติกเนี่ยหลากหลายชนิดนะอันนี้อย่างนี้ก็น่าจะใส่ได้4ชนิดแล้วแต่ละชนิดเนี่ยผ่านเข้ามาตรงนี้ในนี้จะเป็นโหลดเซลล์ก็คือจะชั่งน้ำหนักละเอียดมากๆเพื่อที่ว่าพอมันลงมาผสมกันเนี่ยจะได้ส่วนผสมที่เป๊ะๆความแม่นยำเนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่าพลาสติกแค่เปลี่ยนอะไรสักอย่างในโมเลกุลคุณสมบัติก็เปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่เขามีทั้ง4อย่างเขาต้องแบบผสมเป๊ะมากไม่งั้นจากพลาสติกแข็งอาจจะกลายเป็นพลาสติกเหนียวเข้าใจป่ะโอ้โหเฮ้ยบาลานซ์ดีมากอ่ะพริก รังเกต โอ้ ไม่ค่ะมันเป็นไฟโลของมันคือเวลาที่มันลมแล้วมันสามารถลุกขึ้นได้เอง โอ้ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมา อันเนี้ยเป็นวิธีการวางของแบบโรงงาน AI โรงงานอัตโนมัติแล้วเขาจะวางของกันอย่างงี้เขาจะไม่ได้มีปัญหาละว่าชั้นวางของคุณต้องสูงแค่2 เมตรนะไม่งั้นคนหยิบไม่ถึงอันนั้นเป็นเรื่องอดีต แล้วมันอัตโนมัติยังไงอ่ะ อัตโนมัติยังไงก็ผมพิมพ์ว่าผมอยากได้ของชิ้นเนี้ยไม่รู้มันอยู่ในตะกร้าไหนไปหยิบมาดิมันแบ่งเป็น2ตัวมันแบ่งเป็นตัวใหญ่กับตัวเล็กตัวใหญ่คือตัวที่ไปหยิบในชั้นส่วนตัวเล็กคือหยิบจากตัวใหญ่แล้วเอาไปส่ง เจ๋งๆ2 ตัวที่เอาอยู่ ผมว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับที่แบบของมันต้องหยิบเยอะๆบ่อยๆเร็วๆงานนี้นะครับเขาก็มี Fact Tech Focus นะครับเวทีแลกเปลี่ยนความรู้สำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนาโรงงานและอาคารพาณิชย์โดยกูรูผู้เชี่ยวชาญมาร่วมเสวนาในหัวข้อ Up Level โรงงานใหม่เพื่อความทันสมัยให้อาคารนับว่าเจ้าของและผู้บริหารโรงงานและอาคารในทุกอุตสาหกรรมพลาดไม่ได้โซนนี้นะครับเป็นโซนการแข่งขันยอดฝีมือการประกีและการทำซ้ำแห่งประเทศไทยนะครับ IPC 2024 IPC Hand Soldering and Rework Competition นะครับผู้ที่ชนะเนี่ยนอกจากเงินรางวัลและสิ่งของต่างๆที่เขาจะได้ไปเนี่ยเขายังจะได้ไปแข่งที่เยอรมันด้วยนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่งาน Surface and Coatings Innovation Prize 2024 นะครับเป็นการประกวดผลงานเพื่อแจ้งเกิดในวงการชุบเคลือบของคนรุ่นใหม่จัดร่วมกับสมาคมเครือข่ายอุตสาหกรรมชุบโลหะไทยเทปเน็ตอันนี้คือผลงานแรกคือสเปรย์นาโนกันน้ำและฝุ่นเราก็เอาน้ำมาอันที่ยังไม่เคลือบน้ำก็จะอยู่อย่างนี้อันนี้เคลือบนะมันไหลเป็นเหมือนใบบัวเลยอันนี้น้ำมันป้องกันสนิมเขาก็ทาให้ดูครึ่งหนึ่งเห็นไหมเขาปาดให้ดูตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยที่ใช้น้ำยาปาดแล้วสนิมไม่ขึ้นแต่ข้างหลังสนิมขึ้นนะฮะ อันนี้เป็น Next Gel เจลกำจัดสนิมค่ะก็คือเราพัฒนามาเปลี่ยนสารเคมีทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นสารล้างคราบไขมันล้างคราบสนิมไปจนถึงน้ำยาชุบไฟฟ้าเราสามารถเปลี่ยนสารเคมีเหล่านี้ให้กลายเป็นเจลได้เพื่อตอบโจทย์กับการใช้งานบนชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่และติดตั้งอยู่กับที่ค่ะโซนนี้นะครับเป็นโซน Tools and Tooling Pavilion ครับก็จะมีพวกดอกสว่านมีดเจียมีดกึ่งและอีกมากมายครับจบแล้วครับทุกคนที่ผมพาทุกคนมาเดิน Manufacturing Expo 2024 แต่ต้องขออภัยด้วยที่ผมพาเดินไม่ครบทุกบูธเพราะว่าเขาจัดเต็มพื้นที่7 ฮอลล์เลยของไบเทคบางนานะครับผมว่าภาคการผลิตทุกๆอุตสาหกรรมที่อยากโชว์ของเจ๋งๆนะคุณไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะว่าทาง iX Tradex เขารวมตัวตึงมาให้แล้วทั้งเทคโนโลยีเครื่องจักรและบริการที่ล้ำสมัยกว่า 2,000 แบรนด์จาก 30 ประเทศส่วนตัวถึงผมไม่ได้มีเครื่องจักรโรงงานแต่ผมก็ชอบมาเดินมากครับเพราะว่าได้เห็นโลกของอุตสาหกรรมเขาพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆตลอดเหมือนได้เป็นการอัปเดตคลังความรู้ของเราด้วยครับแต่ว่าขอสงวนสิทธิ์นิดนึงนะครับสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า15 ปีนะครับอาจจะไม่สะดวกเพราะว่าข้างในมีเครื่องจักรใหญ่เยอะแล้วก็ใครที่จะมานะครับรบกวนแต่งตัวสุภาพแล้วก็รองเท้าหุ้มส้นด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับใครที่อยากจะอ่านเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปได้วันนี้ที่ www.manufacturing-expo.com ครับ Manufacturing Expo ปี 2024 ปีนี้นะครับเขาจัดขึ้นวันที่ 19-22 มิถุนายนนี้นะครับเวลาตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับมาวันไหนก็ได้แต่ผมแนะนำนะมาเช้าๆหน่อยเพราะว่าเขาจัดเต็มพื้นที่7 ฮอลล์เลยนะครับมีบูธเยอะแนะนำให้มาเช้าๆจะได้ดูครบทุกบูธนะครับโอเคแล้วเจอกัน